ซีฮานุวิวเมืองชายทะเลทางตอนใต้ของกัมพูชาที่เคยรุ่งเรืองในฐานะเมืองตากอากาศต้องเผชิญกับความผันผวนของสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจมาโดยตลอดจากในอดีตที่เคยเป็นสะพานเชื่อมความขัดแย้งในสงครามเวียดนามสู่ยุคทองของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญไปจนถึงการกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนจากต่างชาติโดยเฉพาะทุนจีนก่อนที่จะต้องเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เมืองที่เคยคึกคักต้องกลายเป็นเมืองร้างติดตามเรื่องราวของไข่มุกแห่งอ่าวไทยผ่านมุมมองประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจที่ผันผวนกับซีฮานุวิวไข่มุกแห่งอ่าวไทยสู่เมืองร้างไร้ผู้คนไปติดตามกันครับ 1. ชะตากรรมของซีฮานุวิวไข่มุกแห่งอ่าวไทยย้อนเวลากลับไปก่อนปี 1955 บริเวณที่เป็นเมืองซีฮานุวิวในปัจจุบันซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศกัมพูชาเชื่อมต่อกับอ่าวไทยเคยเป็นเพียงเมืองเล็กๆชื่อกำปงโสมแต่ทว่าเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณจากนั้นในช่วงปี 1955 ถึงปี 1960 โดยเงินทุนจากฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาได้มีการพัฒนาและก่อสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นใหม่ทั้งการสร้างท่าเรือน้ำลึกและถนนเพื่อเชื่อมต่อกับเมืองหลวงพนมเปญเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 1960 จึงมีการเปลี่ยนชื่อเมืองนี้เป็นสีหนุวิวเพื่อเป็นเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุกษัตริย์กัมพูชาจากจุดนั้นเองทำให้สีหนุวิวเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวด้วยความงดงามของชายหาดและน้ำทะเลสีฟ้าใสจึงมีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เริ่มหลั่งไหลเข้ามาทั้งโรงแรมและร้านค้าที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดเมืองสีหนุวิวในขณะนั้นดูงดงามและน่าหลงไหลและไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าเมืองแห่งนี้จะต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายจากภัยสงครามและมีสภาพไม่ต่างจากเมืองร้างในปัจจุบัน 2. จากเมืองตากอากาศสู่สะพานแห่งสงครามสีหนุวิวในปลายทศวรรษที่ 1960 ไม่ได้มีเพียงความสดใสของการท่องเที่ยวเท่านั้นหากแต่ยังซ่อนเร้นด้านมืดที่เชื่อมโยงกับสงครามเวียดนามอันโหดร้ายอยู่ด้วยเมืองแห่งนี้เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่ทั้งกองทัพสหรัฐและเวียดนามเหนือทั้งสองขั้วอำนาจที่ขัดแย้งกันต่างพยายามใช้กัมพูชาเป็นทางผ่านเพื่อหวังเอาชนะศึกในสมรภูมิที่ไกลออกไปในห้วงเวลาของการทำสงครามเวียดนามยังได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่สุดที่สีหนุวิวในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 1975 เมื่อเรือบรรทุกสินค้าของสหรัฐลำหนึ่งถูกกองกำลังเขมรแดงหรือที่เรียกกันว่ากองทัพแดงเข้ายึดไว้ได้ที่นอกชายฝั่งสีหนุวิวก่อนที่ทางการสหรัฐจะส่งกำลังเข้าปะทะเพื่อยึดเรือกลับคืนที่เกาะกงหรือเกาะที่ตั้งอยู่ทางเหนือขึ้นไปของเมืองกองทัพสหรัฐจึงต้องพบกับการต่อต้านอย่างดุเดือดและสูญเสียกำลังพลไปมากก่อนที่ฝ่ายเขมรแดงจะยอมปล่อยเรือพร้อมลูกเรือกลับไปในวันที่ 15 พฤษภาคมซึ่งหลายฝ่ายถือว่าเป็นการปะทะครั้งสุดท้ายของสหรัฐในสงครามเวียดนามก่อนที่จะถอนทหารออกจากภูมิภาคอินโดจีนไปไม่นานหลังจากนั้นเรื่องราวของสีหนุวิวในห้วงเวลาแห่งสงครามนั้นช่างแตกต่างจากเมืองตากอากาศอันแสนสงบเมื่อวันวานราวฟ้ากับเหว 3. เดินหน้าสู่ยุคเฟื่องฟูหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาอันยากลำบากจากสงครามสีหนุวิวได้เริ่มต้นบทบาทใหม่ในฐานะเมืองท่องเที่ยวย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 เมื่อรัฐบาลกัมพูชาได้ทยอยเปิดประเทศสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งสีหนุวิวจึงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางแรกๆที่ได้รับการพัฒนามีการซ่อมแซมถนนหนทางที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมรวมถึงการจัดตั้งเส้นทางรถโดยสารประจำทางที่เชื่อมระหว่างสีหนุวิวกับเมืองหลวงพนมเปญด้วยเสน่ห์อันงดงามของท้องทะเลและหาดทรายขาวประกอบกับความสะดวกในการเดินทางทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติต่างพากันเดินทางมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ของสีหนุวิวมากขึ้นอย่างต่อเนื่องบางก็มาพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติบางก็มาดำน้ำชมความงามใต้ท้องทะเลภาพของนักท่องเที่ยวที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะดูจะลบภาพอันหม่นหมองของเมืองนี้ในอดีตไปได้ 4. การมาถึงของนักลงทุนจากแดนมังกรสีหนุวิวเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวมากขึ้นจึงเป็นที่หมายตาของนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจีนในปี 2016 เมื่อรัฐบาลจีนประกาศนโยบาย1แถบ1เส้นทางหรือ Belt and Road Initiative อันเป็นยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญเพื่อเชื่อมโยงการค้าผ่านเส้นทางสายไหมยุคใหม่ที่ครอบคลุมหลายประเทศรวมถึงกัมพูชา
สีหนุวิวในฐานะเมืองท่าชายฝั่งทะเลจึงไม่พลาดที่จะถูกบรรจุเป็นหนึ่งในเมืองเป้าหมายกระแสเงินทุนอันมหาศาลได้ไหลบ่าเข้าสู่สีหนุวิวนักลงทุนชาวจีนต่างก็เข้ามาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกนานาประการไม่ว่าจะเป็นท่าเรือน้ำลึกถนนหนทางแหล่งช้อปปิ้งคาสิโนไปจนถึงคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติที่ต้องการมาพำนักเงินหยวนจากแดนมังกรได้เนรมิตหน้าตาของสีหนุวิวให้เปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ภายในชั่วพริบตาไม่เพียงเท่านั้นในปี 2019 สถิตินักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมายังเมืองนี้พุ่งสูงถึงกว่า 2 ล้านคนทำให้สีหนุวิวแปรสภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยวคึกคักสำหรับชาวจีนตึกระฟ้าคอนโดและอาคารหรูหราผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดเพื่อให้บริการแก่ลูกค้าจากแดนมังกรโดยเฉพาะเรียกได้ว่าสีหนุวิวได้กลายเป็นเมืองจีนนอกประเทศจีนไปแล้วในเวลานั้น 5. เมืองที่การเวลาหยุดเดินเรื่องราวของสีหนุวิวดูเหมือนจะกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่สดใสเมื่อนักลงทุนชาวจีนทุ่มทุนสร้างความเจริญให้แก่เมืองอย่างไม่หยุดยั้งทว่าโชคชะตาก็ชอบเล่นตลกเมื่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มต้นขึ้นในปี 2020 ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างรวมไปถึงภาพรวมของการท่องเที่ยวทั้งหมดขณะเดียวกันเศรษฐกิจของจีนก็เริ่มเข้าสู่ช่วงชะลอตัวเกิดวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์เม็ดเงินลงทุนที่เคยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจหดหายไปส่งผลให้หลายโครงการต้องหยุดชะงักนักลงทุนจีนจำนวนมากเลือกที่จะหยุดการลงทุนและเดินทางกลับประเทศโครงการที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาหลายโครงการในสีหนุวิวต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากขาดเงินสนับสนุนเศษซากที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถูกทิ้งร้างกลายเป็นภาพที่เคยได้เห็นอย่างชินตาภายในเมืองมีรายงานระบุว่ามีอาคารที่สร้างไม่เสร็จสมบูรณ์กว่าพันหลังในสีหนุวิวบางแห่งนักลงทุนหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยทิ้งภาระให้แก่เจ้าของที่ดินที่ตกลงทำสัญญาไว้สภาพคล้ายเมืองร้างเช่นนี้เกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงจนดูราวกับว่าเมืองแห่งนี้จู่ๆการเวลาก็หยุดเดินเมื่อไรนักท่องเที่ยวจากต่างแดนสีหนุวิวจึงแทบไม่ต่างอะไรกับเมืองร้างถนนหนทางที่เคยคึกคักไปด้วยผู้คนกลับเงียบเหงาชายหาดที่เคยประดับประดาไปด้วยร่มสีสันสดใสและเตียงผ้าใบก็ว่างเปล่า6. ความพยายามสู่การเป็นเซินเจิ้นแห่งใหม่รัฐบาลกัมพูชาในยุครัฐมนตรีฮุนมาเนตได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการฟื้นฟูเศรษฐกิจในสีหนุวิวด้วยการผลักดันนโยบายเพื่อกระตุ้นให้นักลงทุนต่างชาติกลับมาลงทุนอีกครั้งโดยทุ่มเงินกว่า 1.1 พันล้านดอลลาร์หรือกว่า 40,000 ล้านบาทเพื่อสานต่อโครงการก่อสร้างที่ค้างอยู่ให้เสร็จสมบูรณ์ภายใต้วิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาเมืองนี้ให้เป็นทั้งศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวของประเทศโดยตั้งเป้าว่าจะผลักดันให้สีหนุวิวกลายเป็นเซินเจิ้นแห่งใหม่หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญคือการพยายามลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ด้วยการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศไม่ว่าจะเป็นถนนรถไฟท่าเรือให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การขนส่งสินค้านอกจากนี้ยังมีการให้สิทธิพิเศษทางภาษีแก่นักลงทุนรวมถึงเร่งพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆเป็นที่น่าสังเกตว่าการพัฒนานี้มีจุดมุ่งหมายที่จะกระจายการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากประเทศอื่นๆให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือประเทศในอาเซียนด้วยกันเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงและสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจไม่ให้เกิดผลกระทบจากการพึ่งพาเงินทุนจากจีนเพียงประเทศเดียวมากจนเกินไปดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอย่างไรก็ตามการทำให้เมืองเติบโตอย่างยั่งยืนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายรัฐบาลจำเป็นต้องเข้มงวดกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายเช่นการพนันออนไลน์ซึ่งเคยระบาดหนักในสีหนุวิวแม้จะมีความพยายามปราบปรามแต่ก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่การทำให้เมืองกลับมาดึงดูดนักลงทุนและนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนจึงเป็นความท้าทายครั้งสำคัญแต่ว่าหากทำสำเร็จได้ก็น่าจะเป็นต้นแบบที่น่าสนใจของการพัฒนาเศรษฐกิจที่น่าจับตามองครับ